พี่น้องครับพ่อใหญ่บ่าววี่ไว้อ่อนว่าให้เห็นหน้าดอกครับให้เห็นหน้าตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านของบ่าววี่เด้อมาแล้วผู้ใหญ่ว่าแหวนคือบ่าววี่นี่ครับผู้ใหญ่วิทยาครับคุณครับเสื้อแดงๆคุณครับผู้ใหญ่หนุ่มครับมาสายแน่พ่อว่าสันยอดน้ำกดว่าสันถือโอกาสเชิญผู้ใหญ่เข้ามาใกล้ๆหน่อยครับมาใกล้ๆกับคณะคุณแม่ด้วยลูกผู้ใหญ่วิทยาครับขอแนะนำให้รู้จักผู้ใหญ่วิทยานะรู้จักคณะคุณแม่ลูกท่านพลเอกสมโพธิไปเติมน้ำกรดยางครับ